เคยสงสัยไหมครับว่าในยุคที่เรามีทั้งดาวเทียมมีทั้งเคเบิลใยแก้วใต้ทะเลเนี่ยมันจะมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะส่งสัญญาณวิทยุไปไกลๆได้โดยใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาติแค่ชั่วพริบตาคำตอบคือมีครับและมันก็คือการใช้ดาวตกที่เราเห็นกันบนท้องฟ้านี่แหละวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าทึ่งนี้กันครับกับการสื่อสารด้วยสะเก็ดดาวหรือที่เรียกว่า meteor scatter นี่คือคำถามสำคัญเลยครับว่าสัญญาณวิทยุที่เราส่งออกไปเนี่ยมันจะไปสะท้อนกับดาวตกที่กำลังลุกไหม้บนชั้นบรรยากาศแล้วเด้งกลับมายังปลายทางที่อยู่ห่างออกไปเป็นร้อยกิโลเมตรได้ยังไงกันฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่นักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกเขาใช้งานกันอยู่จริงๆครับหลักการของมันสุดยอดมากเลยครับคืออย่างนี้ครับพอเศษฝุ่นในอวกาศหรือที่เราเรียกว่าอุกกาบาตเนี่ยพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกมันก็จะเกิดการลุกไหม้แล้วทิ้งร่องรอยของก๊าซที่แตกตัวเป็นไอออนเอาไว้ซึ่งร่องรอยที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่แวบเดียวจริงๆนะครับแล้วก็หายไปแต่ในชั่วพริบตานั่นแหละครับมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกชั้นดีที่สะท้อนคลื่นวิทยุได้และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่หลักการทางวิทยาศาสตร์ของมันเลยไปดูวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ทำให้เรื่องนี้เป็นไปได้จากนั้นก็จะไปดูว่าถ้าอยากจะลองตั้งสถานีเองต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยมุมมองที่ว่ากิจกรรมนี้มันเป็นมากกว่างานอดิเรกยังไงครับเอาล่ะครับมาเริ่มกันที่เรื่องวิทยาศาสตร์กันก่อนเลยปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นใกล้ๆตัวเราเลยนะครับมันเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า E-layer ซึ่งอยู่สูงจากพื้นโลกไปประมาณ 90-120 กิโลเมตรคือสูงกว่าเพดานบินของเครื่องบินพาณิชย์ที่เรานั่งกันอยู่เป็น10 เท่าเลยทีเดียวตรงนั้นแหละครับคือเวทีที่กระจกวิทยุของเราจะถูกสร้างขึ้นมาแค่ชั่วครู่ชั่วยามกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าพูดแบบวิทย์หน่อยเขาจะเรียกว่าการหลุดลอกกับการแตกตัวเป็นไอออนแต่ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือตัวอุกกาบาตมันเสียดสีกับอากาศจนร้อนจัดทำให้สสารของมันระเหยออกมาแล้วความร้อนมหาศาลนี่แหละครับที่ไปทำให้อะตอมของอากาศรอบๆแตกตัวเกิดเป็นเหมือนท่อพลาสมาที่นำไฟฟ้าได้แล้วก็สะท้อนคลื่นวิทยุได้นั่นเองครับทีนี้ไอ้เจ้ากระจกที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะครับมันมีอยู่2ประเภทหลักๆเลยประเภทแรกเรียกว่า underdense เกิดจากสะเก็ดดาวเล็กๆซึ่งอันนี้เจอบ่อยมากแต่สัญญาณมันจะแค่กระเจิงผ่านไปเบาๆส่วนอีกประเภทเรียกว่า overdense อันนี้เกิดจากสะเก็ดดาวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยซึ่งหายากครับแต่ถ้ามาทีนี่คือทรงพลังมากเหมือนเป็นกระจกเงาโลหะเลยคือสะท้อนสัญญาณกลับมาได้แบบเต็มๆดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับโดยเฉพาะช่องความบ่อยในการพบเนี่ยจะเห็นว่าแบบ underdense นี่คือพบบ่อยมากแต่ให้สัญญาณสั้นมากนะครับไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำในขณะที่ overdense เนี่ยหายากแต่สัญญาณอยู่นานกว่านี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้เลยมันหมายความว่าเกมนี้ไม่ได้วัดกันที่การรอคอยสัญญาณแรงๆนานๆแต่เป็นการช่วงชิงจังหวะรับสัญญาณปิ๊งสั้นๆที่เกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลาให้ได้ต่างหากแน่นอนครับว่าการจะจับสัญญาณที่มาไวไปไวขนาดนี้ได้เนี่ยมันท้าทายมากในสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีได้เปลี่ยนโฉมหน้าการสื่อสารแบบนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีพัฒนาการมายังไงบ้างวิวัฒนาการของมันนี่น่าทึ่งจริงๆครับลองนึกภาพตามนะครับจากยุคแรกๆที่นักวิทยุต้องพยายามเคาะรหัสมอร์สให้เร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้เพื่อแข่งกับเวลาแค่เสี้ยววินาทีจนมาถึงปัจจุบันที่เรามีโหมดดิจิตอลอย่าง MSK144 ที่คอมพิวเตอร์จัดการทุกอย่างให้เราแบบอัตโนมัติมันเป็นการก้าวกระโดดที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับจุดเปลี่ยนสำคัญของ MSK144 เลยก็คือความไวในการรับสัญญาณที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลครับมากกว่า8เดซิเบลซึ่งมันมาจากเทคโนโลยีที่เรียกว่า Forward Error Correction หรือ FEC ครับพูดง่ายๆมันคือความสามารถของซอฟต์แวร์ในการเดาหรือซ่อมแซมข้อมูลที่ขาดหายหรือผิดพลาดได้เองทำให้มันสามารถถอดรหัสสัญญาณที่อ่อนมากๆจนแทบจะจมไปกับ noise ได้สำเร็จและนี่คือความสามารถที่เป็นพระเอกของเรื่องเลยครับคือการถอดรหัสข้อความได้ทั้งชุดจากสัญญาณปิ๊งที่มีความยาวแค่70มิลลิวินาที70มิลลิวินาทีเนี่ยเร็วกว่าการกระพริบตาของเราอีกนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากร่องรอยแบบ underdense ที่มีอยู่เยอะแยะมากมายแต่เกิดขึ้นแค่แวบเดียวได้เอาละครับพอเราเข้าใจทฤษฎีกันแล้วคราวนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะลองสื่อสารด้วยวิธีนี้ดูบ้างเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างนี่คือ3เสาหลักสู่ความสำเร็จครับและจุดที่น่าสนใจมากๆและอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลายๆคนก็คือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กำลังส่งที่แรง แต่เป็นความแม่นยำของเวลาครับถ้าเวลาของสถานีต้นทางกับปลายทางไม่ตรงกันเป๊ะๆแม้จะแค่เสี้ยววินาทีก็ตามต่อให้ส่งสัญญาณแรงแค่ไหนคอมพิวเตอร์ก็จะมองไม่เห็นสัญญาณนั้นเลยพอมาดูหน้าตาของสถานีแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่นี่เป็นสิ่งที่นักวิทยุสมัครเล่นที่เล่นย่านความถี่ VHF อยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยกันดีหัวใจสำคัญที่เพิ่มเข้ามามันไม่ได้อยู่ที่เครื่องวิทยุราคาแพงๆเลยครับแต่มันอยู่ที่ความใส่ใจในรายละเอียดเรื่องความแม่นยำของเวลาและการตั้งค่าซอฟต์แวร์ให้ถูกต้องเป๊ะๆต่างหากการเลือกเวลาที่เหมาะสมก็สำคัญมากครับช่วยเพิ่มโอกาสได้เยอะเลยโดยช่วงเช้ามืดเนี่ยถือเป็นเวลาทองเลยเพราะเป็นช่วงที่โลกของเรากำลังเคลื่อนที่เข้าหาทางสะเก็ดดาวพอดีและแน่นอนครับว่าช่วงที่มีฝนดาวตกประจำปีอย่างเพอร์ซีอิดในเดือนสิงหาคมหรือคนคู่ในเดือนธันวาคมก็เปรียบเสมือนเป็นเทศกาลใหญ่ของการติดต่อสื่อสารด้วยสะเก็ดดาวเลยล่ะครับรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยสะเก็ดดาวเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานอดิเรกที่น่าตื่นเต้นอย่างเดียวนะครับแต่มันยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยก่อนอื่นเราต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าสัญญาณที่เราได้ยินเนี่ยมันใช่ MS หรือเปล่าเอกลักษณ์ของสัญญาณ MS ก็คือมันจะมาเป็นปิ๊งสั้นๆแล้วก็หายไปเลยแต่ถ้าเราได้ยินสัญญาณที่แรงต่อเนื่องนานเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมงอันนั้นน่าจะเป็นการแพร่กระจายคลื่นแบบอื่นมากกว่าครับเช่น sporadic E หรือ tropo ซึ่งมีกลไกการเกิดที่แตกต่างกันออกไปและนี่คือจุดที่งานอดิเรกของเรากลายเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับทุกๆสัญญาณปิ๊งที่สถานีวิทยุของเราตรวจจับได้แม้จะเป็นแค่การเปิดเครื่องรับฟังเฉยๆไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเลยก็ตามซอฟต์แวร์จะส่งรายงานไปที่ฐานข้อมูลกลางอย่าง PSK Reporter โดยอัตโนมัติและข้อมูลนับล้านๆชิ้นจากทั่วทุกมุมโลกนี่แหละครับที่นักวิทยาศาสตร์เอาไปใช้ศึกษาพลวัตของชั้นบรรยากาศโลกของเรายิ่งไปกว่านั้นยังมีโครงการวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองอย่าง HAM-SC ที่สนับสนุนให้นักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกเลยนะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยให้มาช่วยกันเก็บข้อมูลในช่วงที่มีฝนดาวตกใหญ่ๆการเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้นอกจากจะสนุกและท้าทายแล้วมันยังเป็นการเปลี่ยนสถานีวิทยุธรรมดาที่บ้านของเราให้กลายเป็นสถานีสังเกตการณ์ทางวิทยาศาสตร์ได้อีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่เราแหงนหน้ามองฟ้าตอนกลางคืนแล้วเห็นดาวตกพาดผ่านไปเป็นเส้นแสงสวยงามลองนึกดูนะครับว่าในชั่วพริบตาที่มันสว่างวาบขึ้นมานั้นมันอาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมการสื่อสารที่มองไม่เห็นอยู่ก็ได้และสะเก็ดดาวดวงต่อไปก็อาจจะกำลังรอพาสัญญาณของใครบางคนเดินทางข้างขอบฟ้าไปไกลแสนไกลอยู่ก็เป็นได้ครับ